สวัสดีค่ะกินจังชาแนลนะคะวันนี้ก็มื้อเที่ยงค่ะมันมีเคยสั่งมาแล้วรอบนึงมาเห็นว่าอร่อยดีแล้วมันดูอลังการดีก็เลยสั่งมาอีกรอบนึงเพื่อจะกินให้เพื่อนๆพี่น้องๆหลานๆดูนะคะอันนี้เป็นสั่งมาจากร้านข้าวผัดปูชุมพรนี่กะเพราทะเลอันนี้ค่ะ150กะเพราทะเลทำไมถึงแพงเพราะว่าต้องเปิดดูค่ะนี่ค่ะที่แพงเพราะอย่างนี้นี่เห็นไหมคะอลังมากดูอลังมากนี่นะคะมันแบบมีครบเลยอะมีหมึกแล้วก็มีอะไรนะมีปูเป็นชิ้นๆเนี่ยเห็นไหมคะแล้วก็มีกุ้งตัวใหญ่ๆแล้วก็มีหมึกชิ้นใหญ่ๆแล้วก็รสชาติอร่อยด้วยก็เลยสั่งมาอีกรอบนึงกินเลยนะคะรสชาติดีด้วยเนาะเขาเดินมาอีกแล้วอะ ไม่รู้จักจบจากเส้นสักทีเขินนี่ทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วเสร็จไปตอนนึงแล้วอันนี้ทำอีกรอบนึงบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าอันนี้ไม่อนุญาตให้สร้างเขื่อนไม่ใช่นะคะเป็นคนอนุญาตให้สร้างแต่แรกเพียงแต่ว่าต้องเป็นเขื่อนไงไม่ใช่ถนนก็ให้นี่มาด้วยแต่น้ำปลานี่คือไม่ได้ตั้งใจจะไม่ได้เอาน้ำปลาจะเอาพริกมาโรยๆหน่อยขนาดนี้เลยกุ้งหมึกก็ชิ้นบะเริ่มเนี่ยค่ะปูก็เป็นชิ้นๆเลยอะรวมความจริงวันนี้ซื้อไข่นกกระทามาด้วยแต่ลืมเอามาครบเครื่องจริง
เป็นทั้งปวกว่ะเยอะมากเดี๋ยวท้ายคลิปจะให้ดูบรรยากาศร้านนะอันนั้นเป็นตอนไปซื้อรอบแรกชอบหมึกเนื้อหนาๆแบบนี้ต้องกินตอนหิวๆนะครั้งที่แล้วอะรู้สึกกินตอนทำโอทีที่ทำงานนี่แหละกินหมดเลยผมก็จะหิวแต่อันเนี้ยกินไม่หมดต้องเรียกว่ากินตอนบ่ายๆเต็มอิ่มแล้วค่ะอาทิตย์หน้าก็จะกินเจแล้วก็เดี๋ยวค่อยมากินอาหารเจให้ดูแต่อาทิตย์นี้ก็ถ้าไม่ผิดแผนก็จะไปกินปูก่อน กินปูล้างท้องอิ่มมาก110 บาทกินได้2 คนแต่ของเขาอร่อยจริงนะเพราะไม่งั้นเขาไม่ซื้อซ้ำ ไปแวะชิมได้ข้าวผัดปูชุมพรไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะเนี่ยไงอิ่มจริงเลยอะโอเคถ้าชอบก็กดติดตามกันนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวให้ดูว่าเขาเสียงเลื่อยมาจากไหนนี่เปิดหน้าต่างก่อนไงเขากำลังเลื่อยมาอยู่นู่นบ๊ายบายค่ะวันนี้เรามาอะไรนะร้านอะไรนะพี่ข้าวผัดปูทอดนั่นเพิ่งมากินครั้งแรกอ่ะดูดิเขาข้าวก็ช่างปูก็ช่างนี่เหลือกะเพราทะเลนี่บรรยากาศร้านอันนี้เป็นไอเส้นไอ้นี้นะเส้นอะไรวะไปโรงเรียนเส้นซอยโรงเรียนสหะนี่ซื้อไปกินบ้านเดี๋ยววันหลังค่อยมานั่งกินที่ร้านนี่ไงเขาช่างข้าวด้วยแป๊บ2 เมตรเกือบไปปุ๊บเอาตัวเขาจ้า
hầu thì các con